สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. Dream นะครับและวันนี้ดีมก็ต้องบอกกับทุกคนว่าจมูกดีมมีปัญหาครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. Dream นะครับอ่าและตอนนี้นะครับเป็น EP ที่3แล้วนะครับดีมก็มีเรื่องที่จะมาบอกกับทุกคนจริงๆแล้วดีมตั้งใจจะอัปเดตหน้าตัวเองเนี่ยหลังจากทำศัลยกรรมครบ1 เดือนใน EP ที่3ดีมมีอาการที่จะติดเชื้ออาการเริ่มแรกเลยมันก็คือเริ่มบวมแล้วก็มีเลือดออกเล็กน้อยที่จมูกทางด้านซ้าย ซึ่งเราก็เลยว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะตอนนั้นคือบอกตรงว่าตกใจว่าเฮ้ยมันติดเชื้อจริงๆหรอนั่นแหละครับก็คือเหตุผลว่าดีมก็เลยไม่ได้อัปเดตหน้าในช่วง1 เดือนให้ทุกคนดูเราก็หาข้อมูลเสร็จแล้วก็คุยกับหมอทางฝั่งของเกาหลีแล้วก็ได้คำแนะนำมาว่าเราต้องให้ยาฆ่าเชื้อแล้วก็กินยาซึ่งเราก็ไปที่โรงพยาบาลหลายแห่งในกรุงเทพซึ่งอันเนี้ยต้องบอกทุกคนไว้เลยนะครับว่าถ้าสมมติว่าใครมีอาการติดเชื้อหรือว่าทำอะไรมาจากที่โรงพยาบาลเกาหลีโรงพยาบาลในเมืองไทยนะครับส่วนใหญ่จะไม่รับเคสพวกนี้เลยซึ่งดีมก็ไปหลายโรงพยาบาลเขาก็ใช้คำแนะนำแต่ไม่ได้ให้รับการรักษาแบบเต็มที่เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่แน่ใจในเรื่องของการที่เราไปทำมาจากเกาหลีแล้วได้ทำอะไรมาบ้างวันนี้วันที่อัดอยู่นะครับก็ดีเพิ่งกลับมาจากไปพบหมอเจ้าของไข้ที่ไทยนะครับก็ต้องขอบคุณหมอมากเลยที่ดูแลเราเนาะเราก็ให้ยาฆ่าเชื้อไปทั้งหมด3 วันแล้วก็กินยาทั้งหมด7 วันนะวันนี้คือวันที่ดีมครบ7 วันละเจ้าของไข้ที่ไทยก็พูดกับดีว่าตอนนี้อาการก็คือ50-50ในที่นี้หมายถึงว่าจะต้องถอดออกหรือว่าอาจจะหายซึ่งตอนนี้เราก็ให้ทุกคนเข้าใจใช่ไหมก็เพราะเราก็เครียดเพราะว่าติดเชื้อแล้วยังไงต่อเราคนทางคือเราก็กังวลในหลายๆเรื่องซึ่งก็ได้ข้อสรุปแล้วนะครับก็คือว่าวันนี้นะครับเราก็เตรียมตัวซึ่งพรุ่งนี้นะครับดีมจะอ้างไปเกาหลีเพื่อพบหมออีก1 รอบกับดร.ชินที่จิวเวลรี่นะครับแล้วก็เช็คอัพอีก1 รอบว่าจมูกเราเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ต้องมีวิธีการรักษาหลังจากนี้อีกอย่างไรบ้างนะครับซึ่งตัวนี้ถ้าถามว่ากังวลไหมก็แอบกังวลนิดนึงทุกคนแล้วก็เดี๋ยวยังไงดีมจะอัปเดตทุกคนว่าเราจะทำอะไรที่เกาหลีบ้างนะครับตอนนี้นะครับดีมอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับเรากำลังจะเดินทางเพื่อจะไปเช็คอัพที่โรงพยาบาลจิวเวลรี่นะครับว่าอาการติดเชื้อรุนแรงมากแค่ไหนแล้วก็จะต้องถอดจมูกออกหรือเปล่านะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ดีมด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันที่เกาหลีนะครับ연골,ค่ะ 그다음에 여기 근막 이렇게 ไอ้กลมๆนั่นจะ 이렇게 놓은 것 중에 한 30% 정도는 อือฮึ 아마 지금 อืม 살아남지 못하고 그러니까 아, 녹아서 그 내려온 겁니다. ถ้าดูนะคะตรงโกงๆของเขาเนี่ยก็คือหมายถึงกระดูกอ่อนจากหลังหูนะคะ แล้วก็สีน้ำเงินตรงเนี้ยก็คือส่วนของเนื้อเยื่อใต้หนังศีรษะที่เราเอามาเติม ซึ่งดูจากสภาพของจมูกแล้วจะเห็นได้ว่าประมาณสัก 30% ของเซลล์ที่ปลูกถ่ายไว้เนี่ยมันไม่รอด 지금 딱 그런 นะคะ 상태라고. ลักษณะแบบนี้ 그다음에 여기 요 피부가 너무 얇아져 있어서 แล้วก็ผิวหนังบางมากก็เลย 요만큼 ดึง 여기하고 네, 그 해가지고 이렇게 동그랗게 이식을 해놨다. พุ่มเอาไว้นะคะเนี่ย 근데 아까도 말했지만 이식을 하려면
이렇게 어떤 게 이식이 되려면 주변에서 이렇게 영양 공급이 돼야 ซึ่ง 되는데 การที่จะปลูกถ่ายอะไรเข้าไปนะฮะสารอาหารมันจะต้องถูกเลี้ยง เพื่อให้มันเซลล์มันเกาะติดอยู่ได้นะ 그래야 คะ 이게 서바이브 นะฮะมันถึงจะอยู่รอดนะ 살아남는데 ฮะโอเค 지금 ตอนนี้ 요 부분 피부가 지금 너무 얇아져 있어서 เนี่ย 음, ซึ่งตอนเนี้ยสภาพผิวเดิมมันบางมากนะคะ 어, 그래서 요 그라프트한 게 อือฮึ 그 서바이브가 아마 100% 안 ดัง 될 นั้น 거고 เนื้อเยื่อ 100% เนื้อหนัง 서바이브가 ศีรษะมันไม่เซอร์ไพรส์ได้100% ใช่ มัน ไม่สามารถที่จะรอดได้ มันไม่รอด 그래서 รอดได้ไม่มันไม่สามารถ ไม่ถึง 100% ใช่ค่ะ 그래 우리가 그 피부 이식이든 연골 이식이든 이식을 하면 그게 살아 있으려면 영양 공급이 돼야 된다. แล้วก็ในการปลูกถ่ายอวัยวะนะคะไม่ว่าจะเป็นผิวหนังก็ดีหรือกระดูกอ่อนก็ดีการปลูกถ่ายติดเข้า 자, ไปเนี่ย 원래 이렇게 จำเป็นจะต้องได้รับสารอาหารเพียงพอเพื่อให้เซลล์ใหม่ที่ติดเข้าไปเนี่ยสามารถอยู่ได้ 이게 사람마다 조금씩 다르다. คนแต่ละคนเนี่ยร่างกายไม่เหมือนกัน 어떤 นะคะ 분들은 요 상태가 돼도 이식한 게 잘 살아남아 บาง 있을 คน 수도 นะคะ 있고 ในสภาพนี้ปลูกถ่ายแล้วก็ติดได้ดีนะคะ แต่ 어떤 분들은 이제 조금 지금처럼 이렇게 조금 네. 죽어서 บางท่าน 나오는 경우 ก็จะปลูกถ่ายแล้วส่วนที่ติดเนี่ยไม่100%นะคะติดถ้าเป็นลักษณะผิวแบบนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะผ่าตัด2 รอบ 인펙션은 아니고요. ไม่ใช่การอักเสบ 그래서 이거 아하. 뺄 필요는 없고 ก็ไม่จำเป็นต้องเอาออก 그럼 이런 경우는 어떻게 하냐? ค่ะ ในกรณีนี้เราทำยังไง เราควรจะทำยังไงคือ 어쩔 수 없이 조금 시간 한두 달 좀 기다려야 된다. รออีกสักเดือน2 เดือนนะคะ 왜냐 แล้วก็เหตุผลเพราะว่า 지금 상태에서 이렇게 꺼진 거ค่ะ 지금 상태에서 이식을 또 해놓으면 어차피 이거 또 없어진다. เพราะว่าในสภาพน้ตอนนี้ต่อให้ปลูกถ่ายผ่าตัดติดเข้าไปใหม่ มันก็ จะไม่ติด สูญสลายอยู่ดี 지금은 아직 붓기 있을 거고 และตอนนี้มันยังมีบวมบ้างนะคะ 그 이런데 붓기 다 빠지면 อืม คือของดีมอ่ะ อืม ดีมไปโรงพยาบาลที่ไทยนะ3 ที่ อือฮึ ฝากชัดๆเลย โอเค3 ที่แล้วทีเนี้ยเขาคอนเฟิร์มเหมือนกันหมดเลยว่าติดเชื้อ อือฮึ แล้วเขาบอกว่าต้องถอดออก 그리고 태국에서요 병원을 3군데를 들렸는데 3군데에다 똑같은 답을 줬대요. 지금 현재로서 염증이 생겨가지고 실리콘을 빼야 된다. 그런 답을 받았대요. 아, 3군데. 거기는 무슨 수술하는지 모르니까 แล้ว เพราะว่าทางเมืองไทยไม่รู้หรือ ว่า เปล่าว่าเราทำอะไร เขาอาจจะไม่เข้าใจ 근데 환자분은 อืม 실제로 보면 엄청 잘생겼는데 왜 사진은 맨날 이상하게 เขาบอกว่าคุณรีนเนี่ยตัวจริงดูหล่อมาก ลูก ใช่ เป็นคนที่ถ่ายรูปไม่ขึ้น ใช่ มาเตะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว 실제로 예전 보면 그- 수술 전도 그렇고 เขาบอกว่าตั้งแต่ก่อนผ่าตัดคุณรีน 엄청 เนี่ยตัวจริง 잘생겼는데 หล่อมาก ก็ ไม่เหมือนใน น่า รู จะถือ ป ว่าอยากว่าตัดให้ถ่ายรูปขึ้น 그래서 수술해서 사진 잘 แต่ 받을 수 있게 แต่ก็มันดีขึ้น เหมือนว่าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเวลาถ่ายรูปไม่ต้องหามุมแล้ว 지금은 사진 찍을 때 잘 사진이 나오니까 โอเคครับทุกคนตอนนี้ทีมก็กลับมาถึงที่พักแล้วนะครับ ก็จะมาอธิบายให้ทุกคนได้ฟังกันว่า หลังจากที่เราไปพบคุณหมอแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากสาเหตุที่ทำไมถึงกลับมาเกาหลีรอบนี้นะครับก็คือว่าเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้ว ก็จมูกดีมเนี่ยมีความรู้สึกบวมขึ้นมา แล้วก็มีเลือดออกที่จมูกทางด้านซ้าย ซึ่งเราก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่เราพบดร.ชินแล้วใช่ไหมครับคุณหมอบอกว่าไม่ใช่อาการติดเชื้อนะครับอันนี้ก็บอกว่าเป็นเรื่องที่เรารู้สึกเราก็ดีใจที่อาการทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับไม่ได้ติดเชื้อ แต่ถ้าดีมอธิบายให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆนะครับก็คือเหมือนว่าที่ปลายจมูกของดีมนะครับทุกคนก่อนที่ดีมจะเริ่มทำศัลยกรรมเนี่ยปลายจมูกดีมเริ่มบางดังนั้นน่ะคุณหมอเขาก็เลยใช้เทคนิคที่เอาหนังศีรษะนะครับก็คือเนื้อเยื่อของหนังศีรษะมารองที่ปลายจมูกเราด้วยความที่เนื้อเยื่อตรงเนี้ยนะครับก็คือเหมือนเราปลูกถ่ายเนื้อเยื่อใหม่ ดังนั้นโอกาสที่เนื้อเยื่อของเราเนี่ยจะมีชีวิตรอดอยู่ก็เปอร์เซ็นต์อาจจะ 100% หรือว่าน้อยกว่านั้นขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละบุคคลซึ่งของดีมเนี่ยเท่าที่จะบอกได้เนื้อเยื่อของดีมเนี่ยก็ได้
ตายไปทั้งหมดประมาณ 30%ดังนั้นการที่เนื้อเยื่อเนี่ยเขาไม่สามารถไปต่อได้ใช่ไหมครับเขาก็จะกลายเป็นเหมือนคล้ายๆเลือดหรือของเสียที่จะต้องออกมานะครับคราวนี้แผลของเราที่ด้านในจมูกนะครับด้วยความที่มันยังปิดไม่สนิทพอตัวเนื้อเยื่อเราเนี่ยเกิดตายขึ้นมาเขาก็จะไหลออกมาจากทางแผลที่ยังสามารถออกมาได้ดังนั้นก็เลยไหลผ่านแผลตรงช่องข้างจมูกทางด้านซ้ายด้วยความที่มันไหลออกมาเรื่อยๆคือมันต้องไหลจนกว่าจะหมดจมูกเราหรือแผลของเราเนี่ยมันก็ไม่แห้งมันก็เลยมีโอกาสเสี่ยงสูงมากที่จะเกิดอาการติดเชื้อณตอนนี้เนี่ยก็หลังจากเท่าที่ดูอาการเนี่ยคุณหมอเขาก็วินิจฉัยแล้วว่าเนื้อเยื่อน่าจะออกไปหมดแล้วก็คือหายไป 30%เหลืออยู่ที่จมูกเราตอนนี้70%นั่นคือเหตุผลว่าทำไมถึงมีเลือดออกและจมูกดีมมีอาการปลายยุบไปเล็กน้อยนะครับสำหรับวิธีการรักษานะครับคุณหมอเขาก็จ่ายยาให้ดีมเป็นเวลาทั้งหมด5 วันสำหรับแอนติไบโอติกแล้วก็ยังต้องทายาอยู่เหมือนเดิมนี่จะเป็นยาของทางโรงพยาบาลนะครับจะหาซื้อไม่ได้ก็ต้องทานตัวนี้5 วันติดต่อกันแล้วก็เป็นครีมนะครับเป็นครีมยาป้ายเหมือนตอนที่เราทำเสร็จใหม่ๆก็ต้องทาต่อแล้วก็ที่เสริมเข้ามานะครับคุณหมอได้จ่ายยาที่จะช่วยทำให้ป้องกันการหดรั้งของเนื้อเยื่อก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะก็จะต้องทานทั้งหมดประมาณ30 วันและเราก็จะต้องดูอีกทีนึงว่าอาการของเราหลังจากนั้นเป็นยังไงบ้างสรุปแล้วนะครับทุกคนดีมก็โชคดีที่ไม่ต้องถอดจมูกออกนะครับก็แค่ต้องรักษาแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับคุณหมอก็จะบอกดีมว่าจะสามารถแก้ทรงจมูกให้ดีมได้เมื่อไหร่ไอการแก้ทรงจมูกอาจจะหมายถึงการเพิ่มเนื้อเยื่อเข้าไปเพิ่มเพราะว่าอย่างที่ดีมบอกว่าเนื้อเยื่อดีมหายไป 30% ใช่ไหมครับคราวนี้มันก็ต้องเหมือนใส่เนื้อเยื่อกลับไปหรือว่าใช้วิธีการอื่นสำหรับใครที่ตอนนี้กำลังทำจมูกอยู่หรือว่ามีอาการแปลกนะครับก็อยากให้ไปหาหมอเลยแล้วก็ใครที่ทำจมูกเพิ่งเสร็จใหม่ๆก็แนะนำให้ทุกคนดูแลตัวเองดีๆนะครับก็เลี่ยงทุกอย่างที่คุณหมอบอกเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อจมูกของเรายังไงเดี๋ยวไว้เจอกันบ๊ายบายมาอัปเดตนะครับ10 วันหลังจากที่ดีมบินไปเกาหลีนะครับตอนนี้ดีมอยู่ที่ไทยแล้วตอนนี้นะครับดีมได้หยุดยาแอนติไบโอติกแล้วก็หยุดการทายาเรียบร้อยแต่ยังต้องทานยาที่ช่วยป้องกันการหดรั้งของกล้ามเนื้อที่ปลายจมูกอาการโดยรวมตอนนี้ปกตินะครับแผลปิดสนิทไม่มีอาการบวมหรือว่าอักเสบก็เดี๋ยวให้ทุกคนดูทางด้านข้างในส่วนของตานะครับเท่าที่ทุกคนเห็นตาจะยุบอีกประมาณ 20% นะครับจะใช้เวลาประมาณ6 เดือนถึง1 ปีเราก็จะเห็นว่าสุดท้ายแล้วตาเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับในส่วนของ endothelium นะครับตอนนี้แผลทุกอย่างแห้งสนิทแต่ดีมยังรู้สึกได้ถึงเพจหรือว่าอุปกรณ์ที่ใส่อยู่ข้างในเพราะคุณหมอบอกว่าเขาจะหายไปเอง2 เดือนหลังจากที่เราทำศัลยกรรมตอนนี้ก็2 เดือนพอดีเลยนะครับก็ยังรู้สึกว่ายังมีอยู่ที่2 ที่ทางข้างซ้ายข้างขวาตรงด้านบนนี้วันที่9 หรือ 10 ตุลานะครับดีมจะพบคุณหมอชินอีก1 รอบเพื่อประเมินอาการว่าดีมจะสามารถตกแต่งแก้ทรงจมูกได้อีกทีเมื่อไหร่เท่าที่ทราบมาคร่าวๆคุณหมอบอกว่าน่าจะประมาณ 1-2 เดือนนะครับก็จะสามารถแก้จมูกได้1 รอบซึ่งดีมอาจจะไปแก้จมูกนะครับพร้อมกับทำศัลยกรรมอีก1 รอบตอนเดือนกุมภาแล้วก็เดี๋ยวดีมจะอัปเดตให้ทุกคนดูเหมือนเดิมฝากทุกคนติดตามด้วยละกันนะครับยังไงนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Mr. Deem นะครับสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับการศัลยกรรมนะครับสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยใต้คลิปนะครับดีมจะรวบรวมคำถามจากInstagram แล้วก็ทาง YouTube แล้วก็เราจะเจอกันใน EP ถัดไปเป็น Q&A นะครับใครมีคำถามก็ทิ้งเอาไว้ได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ดีมด้วยนะครับ